นึ่งในข้อดีของการมีระบบเป็นของตัวเองคือความยืดหยุ่นในการพัฒนาต่อแต่ในทางปฏิบัติเมื่อสถานการณ์ภัยคุกคามเปลี่ยนแปลงหรือเทคโนโลยีก้าวหน้าขึ้นไทยจะสามารถอัปเกรดและปรับปรุงระบบ CMS และ TDL และทันสถานการณ์แค่ไหนคะการที่เรามีระบบเป็นของไทยเองข้อดีคือเราสามารถปรับปรุงแก้ไขหรือพัฒนาเพิ่มเติมได้ตลอดอายุการใช้งานในปัจจุบันเทคโนโลยีได้เปลี่ยนตลอดเวลาทำให้ซอฟต์แวร์ตัวเก่าไม่สามารถกลับมาใช้งานใหม่ได้อย่างน้อยเรามีขีดความสามารถในการทำนุบำรุงรักษาซอฟต์แวร์ต่อไปในอนาคตให้ใช้ได้ต่อไปบางคนอาจตั้งคำถามว่าทำไมไม่ให้กองทัพเรือพัฒนาระบบเองเลยล่ะคะโดยไม่ต้องพึ่งภาคเอกชนบทบาทของกองทัพกับภาคเอกชนอย่าง RV Connect ควรแบ่งกันอย่างไรไม่สามารถเกิดขึ้นได้จากการซื้อเพียงอย่างเดียวแต่ต้องเกิดจากการพัฒนาใช้งานและปรับปรุงอย่างต่อเนื่องในประเทศครับผมโดยมีรูปแบบความร่วมมืออย่างชัดเจนโดยที่ทางกองทัพมีหน้าที่ในการกำหนด operational requirement ทางอุตสาหกรรมมีหน้าที่พัฒนาและดูแลระบบแล้วก็ร่วมงานกันไปอย่างใกล้ชิดในระยะยาวครับจะนำไปสู่การลดการพึ่งพาต่างประเทศการพัฒนาบุคลากรรุ่นใหม่การสร้างเทคโนโลยีรวมไปถึงการทำให้ประเทศนี้มีความมั่นคงและยั่งยืนอย่างถาวรเป้าหมายสูงสุดของอธิปไตยทางเทคโนโลยีคือการพึ่งพาตนเองได้อย่างสมบูรณ์แต่ในโลกความเป็นจริงเป็นไปได้แค่ไหนที่ไทยจะลดการพึ่งพาจากต่างประเทศได้อย่างมีนัยสำคัญและหากทำได้ประเทศไทยจะได้อะไรกลับมาบ้างคะการพัฒนาเทคโนโลยีด้านความมั่นคงในปัจจุบันนี้นะครับไม่ได้ขึ้นอยู่กับเพียงเรื่องของการมีอาวุธที่ทันสมัยเพียงอย่างเดียวสิ่งที่เราต้องการก็คือว่าการที่เราจะสามารถเข้าไปควบคุมอาวุธต่างๆเราสามารถที่จะทำได้มากน้อยแค่ไหนเพราะสิ่งเหล่านี้มีความจำเป็นที่จะต้องมีการใช้งานให้เหมาะสมตามสถานการณ์ต่างๆซึ่งต้องมีการเปลี่ยนแปลงให้อย่างรวดเร็วดังนั้นในส่วนของประเทศไทยเองส่วนสำคัญไม่ได้เพียงแค่เรื่องของการจัดหาเทคโนโลยีเท่านั้นแต่สิ่งที่เราต้องให้ความสำคัญก็คือในเรื่องของการพัฒนาเทคโนโลยีให้เกิดขึ้นในประเทศให้ได้นะครับเพราะสิ่งเหล่านี้มันจะสามารถทำให้เรามีความเชื่อมั่นแล้วก็มีความมั่นใจว่าไม่ว่าในสถานการณ์ใดๆเราสามารถที่จะรักษาอธิปไตยของประเทศรักษาความมั่นคงของประเทศไว้ได้เรายังสามารถที่จะใช้สิ่งเหล่านี้ในการสร้างเศรษฐกิจในเรื่องของการพัฒนาบุคลากรเรามีความยืดหยุ่นที่จะปรับเปลี่ยนเทคโนโลยีต่างๆเหล่านี้ให้เกิดประโยชน์กับประเทศได้ที่สำคัญก็คืออธิปไตยในระยะยาวถ้าเราสามารถพัฒนาเทคโนโลยีของเราเองได้อธิปไตยก็เป็นสิ่งที่เราสามารถที่จะยืนอยู่ได้ด้วยตัวเองเป็นความอิสระในการที่เราจะใช้อุปกรณ์ต่างๆที่เรามีอยู่ให้เกิดประโยชน์ได้สูงสุดครับจากทุกคำถามและคำตอบที่ได้คุยกันมาในวันนี้สิ่งที่ชัดเจนที่สุดคือการพัฒนาเทคโนโลยีด้านความมั่นคงในยุคนี้ไม่ได้วัดกันที่ว่ามีอุปกรณ์ทันสมัยแค่ไหนแต่วัดกันที่ว่าใครเป็นคนควบคุมระบบที่อยู่เบื้องหลังทั้งหมดนั้นสำหรับประเทศไทยก้าวต่อไปจึงไม่ใช่แค่การจัดหาหรือนำเข้าเทคโนโลยีแต่คือการสร้างพัฒนาและใช้งานเทคโนโลยีที่เป็นของคนไทยอย่างแท้จริงเพื่อให้ประเทศมีทั้งขีดความสามารถที่แข็งแกร่งความยืดหยุ่นในการรับมือกับทุกสถานการณ์และอธิปไตยทางเทคโนโลยีที่ยั่งยืนในระยะยาวขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมค่ะ